วิ่งเข้ามาปุ๊บปังนั่นนะครับฮอหมุนติ้วเลยไม่ได้ชนฮอไม่ได้ชนฮอแต่หัวข้างบนน่ะไปโดนใบพัดฮอข้างบนพอฮอโดนป้งปุ๊บเนี่ยมันเกิดความไม่เสถียรพอไม่เสถียรปั๊บมันก็หมุนเคสนี้รู้สึกจะตายไป3 คนถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้ผมถึงบอกว่าการเข้าออกอากาศยานเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับ คือถ้าคนเข้าไปไม่เจ็บหรือตายเนี่ยก็จะเป็นนักบินหรือว่าคนที่อยู่ในฮอนั่นแหละที่ต้องเจ็บหรือตายดังนั้นเข้าไปในทิศทางที่ผมกระโดดไปก็คือประมาณ45 องศาหรือด้านหน้านะครับด้านหลังห้ามเลยนะครับห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยเพราะว่าเราไม่เห็นเราอาจจะโดนใบพัดหางฟันวิธีการเข้าเนี่ยรอเจ้าหน้าที่ก็จะมีช่างอากาศยานคอยกวักมือหรือให้ทัศนสัญญาณอื่นให้เข้าไปวิธีเข้าคือก้มหัวลงไปต่ำเพราะเราไม่รู้หรอกใบพัดฮอมันจะมีจังหวะที่มันลงมาต่ำเมื่อไหร่นะครับให้ก้มแล้วค่อยๆเข้าแล้วก็ให้เห็นนักบินเห็นตลอดเวลาส่วนเวลาออกเนี่ยปกติก็จะออกทางประตูแล้วก็เดินไปด้านหน้าห้ามเดินไปด้านหลังนะครับเฉียง45 องศาขึ้นไปทางด้านหน้าเท่านั้นนะครับส่งจดอะไรก็ตามเนี่ยก็ออกด้านหน้าให้นักบินเห็นตลอดเวลาผมสามารถเหลือบเห็นได้ตลอดเวลาเพราะว่าถ้ามีอะไรปุ๊บผมจะบอกได้นะครับถ้าออกด้านหลังผมหมดสิทธิ์เลยผมมองไม่เห็นหลังหรอกทัศนวิสัยในการมองผมแค่ประมาณ100 องศาไม่ถึงด้านหลังนะครับแล้วที่สำคัญคือกรณีที่มันเป็นดาวสโลปเป็นสโลปเอียงอย่างไปจอดที่สนามกีฬาหรือที่ศูนย์ฝึกใหม่ที่มีสนามยิงปืนเนี่ยมันจะมีสโลปพอจอดปุ๊บเสร็จกรุณานะครับลงทางที่มันเฉียงลงนะครับอย่าไปขึ้นบันไดขึ้นไปให้มันถึงใบพัดนะครับเคยมีเคสขึ้นมาวิ่งขึ้นเลยมันจะฟันหัวทีนี้ผมช่วยไม่ได้นะครับประกันไม่จ่ายนะครับของเราเนี่ยเสร็จแล้วถ้ากรณีที่เกิดจากเป็นฝุ่นอย่างที่ผมไปลงที่รามันใช่ไหมครับสมมุติว่าจะต้องขึ้นฮอขณะที่ฮอมันยังมีฝุ่นอยู่เนี่ยสมมุติเราเดินเข้าไปหาแล้วปรากฏว่าฝุ่นเข้าตาทำยังไงไม่ต้องทำไงครับนั่งลงเลยนั่งลงกับที่เลยเดี๋ยวจะมีคนไปช่วยเองนะครับไม่ต้องฝืนว่าพอฝุ่นเข้าตาปุ๊บเฮ้ยต้องเจ๋งเดินเข้าหาฮอมันจะเข้าไปพัดครับส่วนมากเข้าไปพัดหลังนะครับให้นั่งลงเดี๋ยวจะมีคนไปช่วยเหลือเองในกรณีที่ผมไม่สามารถลงจอดได้เนี่ยมันจะมีท่าในการขึ้นฮอที่hovering อยู่ก็คือลอยตัวนิ่งกับพื้นเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นครับไม่ต้องรีบเหยียบสกีฮอแล้วก็เหยียบข้างบนแล้วก็ขึ้นไปนะครับไม่ต้องกระโดดปั๊บขึ้นไปเงี้ยถ้าท่านยิ่งกระโดดเนี่ยพอโดดเสร็จปุ๊บบาลานซ์ของฮอก็จะเอียงผมก็จะเสียการทรงตัวนะครับค่อยๆเหยียบผมก็จะโอเครับอาการไม่ทันการลงก็เหมือนกันครับลงก็ค่อยๆกระโดดลงไปถ้ามันในกรณีที่สกีมันไม่ทับพื้นนะครับไม่โดนพื้นแล้วก็การเข้าออกเนี่ยในขณะที่ฮอสตาร์ทเครื่องยนต์กรุณาครับอย่าเข้ามาเพราะจังหวะที่ใบพัดมันจะหมุนเนี่ยมันยังไม่ได้หมุนรอบเต็ม100%เคยเล่นของเล่นนะครับที่มันหมุนถ้าหมุนช้าๆมันจะแง่วมันจะไม่ตึงมันสามารถที่จะลงมาฟันหัวได้อีกนะครับดังนั้นเวลาเร่งรอบเครื่องหรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปในฮอหรือเข้าให้เสร็จก่อนที่จะเครื่องยนต์จะติดนะครับอันนี้ก็ให้เดินต่ำแล้วก็ระวังเรื่องอุปกรณ์เครื่องแต่งกายตำรวจเนี่ยหมวกครับสำคัญถ้าจะขึ้นแล้วเห็นลมมันแรงถอดถือไม่มีใครว่าครับผมไม่ว่าอยู่แล้วถอดถือไว้เพราะถ้าเกิดเมื่อใดที่หมวกท่านปลิวปุ๊บถ้าปลิวออกนอกไม่เท่าไหร่หรอกถ้าปลิวไปโดนใบพัดปุ๊บเสร็จมันเข้าเครื่องยนต์ปุ๊บเครื่องยนต์พัง25 ล้านนะครับข้างหนึ่งไอ้หมวกมันเคยมีหมอนที่ปิดเครื่องยนต์เข้าไปเครื่องยนต์25 ล้านก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะครับส่วนอุปกรณ์ของเราจะมีอุปกรณ์พวกปืนหรือพวกเสาวิทยุอะไรทั้งหลายเนี่ยถือในแนวขนานกับพื้นหรือถ้าเป็นทางแพทย์ก็ไอเนี่ยที่ห้อยน้ำเกลือนะครับปลดออกแล้วก็ถือให้ต่ำกว่าเอวถ้าเป็นไปได้ครับต่ำกว่าเอวทุกอย่างอย่าถือแบกหรือตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะไม่ทันระวังไอ้ใบพัดข้างบนเนี่ยถ้าโดนฟันโป้งปั๊บกระจกครับไม่ต้องบินกันละไม่ต้องทำอะไรกันละนะครับแล้วพื้นที่ลงเนี่ยขอให้เคลียร์ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็เคลียร์จากถุงพลาสติกพวกขวดน้ำอะไรอย่าให้มันปลิวส่วนมากเนี่ยเวลาจะขึ้นฮอเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นคอยจัดกลุ่มถ้ากรณีที่ว่ามันต้องบินหลายเที่ยวเนี่ยก็จะจัดเป็นกลุ่มไว้เฉียงประมาณ45 องศาพอฮอลงปุ๊บทุกคนก็จะพร้อมที่จะขึ้นเพื่อเกิดความรวดเร็วนะครับการจัดเนี่ยสมมติผมเป็นฮอไม่ต้องเอาไปไว้ด้านหน้านะครับทุกคนที่จะขึ้นฮอเอาไว้เฉียง45 องศา2 ด้าน